คีย์บอร์ดที่กดสนุกเด้งนิ้วเสียงคลิกกี้และถออูกอที่สุดในร้านเป็นบูสวิชแมคคานิคอลเอาใจสายคัสตอมสามารถเปลี่ยนคีย์แคปได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใช้มือได้เลยกับแบรนด์น้องใหม่แต่ผู้ผลิตเจ้าเก่า G-Del รุ่น KL95D มีให้เลือก2สีดำเทากับดำขาวมีทั้งหมด104ปุ่มเชื่อมต่อผ่านสายหัว USB ด้านหลังมีกันลื่นและขาตั้งปรับระดับมาพร้อมไฟ RGB สุดสวยที่ปรับได้ถึง20โหมดเพียงแค่กด FN แล้วตามด้วย Insert ปรับระดับความสว่าง FN ลูกศรขึ้นลงรองรับการกดพร้อมกัน26ปุ่มใช้งานได้ทั้ง Mac และ Windows กับงบประหยัด Blue Switch Keyboard สินค้าอยู่ในตะกร้านะคะชอบ